สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับกวาง KDS อีกครั้งนะคะวันนี้ก็จะมาแนะนำละครเรื่องมนต์รักลูกทุ่ง2567ทางช่อง3ละครแนวโรแมนติกคอมเมดี้จากบทประพันธ์ของรังสีทัศนพยัคฆ์คราวหนุ่มบ้านนาที่เพิ่งเรียนจบได้เดินทางกลับมาบ้านเกิดคราวตั้งใจจะมาสร้างอนาคตด้วยการทำฟาร์มวัวและทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับทองกวาวคนรักว่าถ้าเรียนจบจะกลับมาแต่งงานกับทองกวาวตามสัญญาทองกวาวเป็นลูกสาวของทับทิมกับทองก้อนในอดีตสอนและทองก้อนต่างหมายปองทับทิมส่วนทับทิมเองก็มีใจให้กับสอนแต่พรหมลิขิตหักเหทำให้สอนเลือกแต่งงานกับคอนและทับทิมแต่งงานกับทองก้อนพ่อของทองกวาวแทนแค้นนี้ฝังใจทับทิมทองก้อนและสอนจึงบาดหมางกันไปโดยปริยายด้วยเหตุนี้ทับทิมจึงจงเกลียดจงชังเคล้าและพยายามกีดกันความรักของทองกวาวมาตลอดทับทิมพยายามจะจับคู่ทองกวาวกับเจิดหลานชายของกำนันจอมผู้กว้างขวางและร่ำรวยของหมู่บ้านแม้ทองก้อนจะไม่เห็นด้วยเพราะกำนันจอมและเจิดมีชื่อเสียงพัวพันกับธุรกิจสีเทาส่วนทองกวาวก็ดื้อเงียบเธอแอบคบกับคล้าวโดยปิดบังไม่ให้ทับทิมรู้โดยมีแว่นและบุปผาเป็นตัวช่วยให้ความสัมพันธ์ของคล้าวและทองกวาวงอกงามเรื่อยมาคอนเอาบ้านของตัวเองไปจำนองเพื่อเอาเงินไปช่วยน้องสาวทำให้เป็นหนี้ก้อนโตขณะเดียวกันคล้าวตั้งใจจะลงทุนทำฟาร์มโดยเอาบ้านไปจำนองเพื่อเอาเงินมาลงทุนก้อนแรกแต่กำนันจอมตั้งใจจะยึดบ้านของคอนไว้สอนตั้งใจจะขายบัวลอยควายสุดที่รักเพื่อใช้หนี้แต่กำนันจอมส่งคนมาวางยาฆ่าบัวลอยตายแบบไร้ร่องรอยจับมือใครดมไม่ได้คล้าวเดือดร้อนดิ้นรนทำงานทุกอย่างเพื่อหาเงินมาไถ่บ้านแทนแม่และหาเงินมาเพื่อสร้างอนาคตแต่กำนันจอมก็กีดกันกลั่นแกล้งคล้าวทุกวิถีทางเช่นกันทองกวาวสงสารคนรักจึงพยายามหยิบยืมเงินของตัวเองให้คล้าวยืมแต่คล้าวไม่ยอมรับทองกวาวจึงไปขอความช่วยเหลือจากแว่นและบุปผาทั้งคู่จึงปรึกษากับลุงชื่นแนะนำให้จัดคอนเสิร์ตขึ้นชาวบ้านต่างให้ความร่วมมือบริจาคเงินช่วยเหลือคล้าวเพื่อเป็นการตอบแทนน้ำใจที่คล้าวช่วยชุมชนมาตลอดทองกวาวเอาเงินของตัวเองช่วยคล้าวไปด้วยโดยที่คล้าวไม่รู้แต่เงินก็ไม่พอใช้หนี้อยู่ดีสอนจึงตัดสินใจเสนอขายพระที่เป็นมรดกตกทอดของตระกูลให้กับกำนันจอมแต่กำนันจอมกลับฉวยโอกาสกดราคาทองก้อนตัดสินใจซื้อพระไว้ทำให้ครอบครัวของคล้าวได้บ้านคืนแต่กำนันจอมกลับไม่พอใจและผูกใจเจ็บเรื่อยมาสอนไปหาทองก้อนเพื่อขอบคุณที่ช่วยเหลือแต่ทองก้อนไม่รับคำขอบคุณบอกว่าที่ทำเพราะไม่อยากให้คล้าวกลับมาวุ่นวายกับทองกวาวอีกแถมยังบอกว่าถ้าเขามีปัญญาหาเงิน10 ล้านมาเป็นสินสอดก็จะยกทองกวาวให้สอนเสียใจกลับไปส่วนทับทิมก็สะใจเป็นอย่างมากเมื่อคอนรู้ว่าทับทิมกีดกันคล้าวคอนก็พยายามสนับสนุนให้คล้าวเปลี่ยนใจมาทางใส่ใจผู้หญิงที่คอนเลือกให้คล้าวแต่คล้าวปฏิเสธเพราะรักทองกวาวคนเดียวไม่ว่าใส่ใจจะพยายามเข้าหาคล้าวและทำดีแค่ไหนคล้าวก็ไม่สนใจคอนและใส่ใจพยายามจะสร้างเรื่องราวให้ทองกวาวเข้าใจผิดแต่ทั้งคู่ก็รักกันไม่เปลี่ยนแปลงจนกระทั่งทองกวาวส่งเสื้อผ้าของตัวเองเข้าประกวดและต้องเข้าไปอบรมในกรุงเทพทองกวาวดีใจตั้งใจจะไปบอกข่าวดีกับคล้าวแต่กลับเห็นคล้าวกับใส่ใจอยู่ในบ้านเดียวกันแม้จะมั่นใจในตัวคล้าวมากแค่ไหนแต่ด้วยความเป็นผู้หญิงทำให้ทองกวาวเริ่มหวั่นไหวทองก้อนเตือนสติทองกวาวให้เห็นคุณค่าของตัวเองแม้ทองกวาวจะยังไม่เข้าใจมากนักแต่ด้วยสำนึกดีทองกวาวจึงตัดสินใจขอพ่อไปกรุงเทพ
ทองก้อนตัดสินใจส่งทองกวาวไปอยู่กับทองคำพี่สาวของทองก้อนทับทิมไม่คัดค้านพอต้องการจะแยกทั้งคู่ให้ห่างกันที่กรุงเทพทองคำแนะนำให้ทองกวาวและบุปผารู้จักกับธรรมรักษ์หลานชายของสามีตัวเองพอถ้าธรรมรักษ์กับทองกวาวแต่งงานกันทรัพย์สินของทองคำและทองก้อนก็จะไม่กระจายเป็นที่อื่นแต่ทองคำไม่รู้ว่าธรรมรักษ์นั้นมีฤทัยเป็นภรรยาที่ไม่ออกหน้าออกตาฤทัยเป็นผู้หญิงที่พร้อมทั้งรูปร่างหน้าตาหน้าที่การงานและชาติตระกูลแต่โชคร้ายเป็นม่ายสามีตายธรรมรักษ์จึงไม่กล้าบอกทองคำให้รู้เพราะกลัวทองคำไม่ยอมรับธรรมรักษ์เองที่มีหน้ามีตาทุกวันนี้ได้ล้วนแต่ต้องพึ่งฤทัยทั้งสิ้นเรื่องทุกอย่างของธรรมรักษ์มีศิระเป็นลูกน้องของฤทัยรู้เรื่องนี้ดีกว่าใครแต่ก็ปิดไว้เป็นความลับเพราะธรรมรักษ์กับศิระเป็นเพื่อนกันพอทองกวาวไปกรุงเทพคราวถูกใส่ใจรุกหนักคอนก็เชียร์ใส่ใจสุดตัวคราวไม่อยากหักหาน้ำใจคอนประกอบกับคราวได้รับการติดต่อให้ไปเป็นวิทยากรที่กรุงเทพคราวจึงตัดสินใจออกจากบ้านไปอาศัยอยู่ที่คาเฟ่ของแว่นแต่เหตุการณ์กับพลิกผลันแว่นกำลังจะออกจากบ้านเพราะถูกถ่ายคลิปขณะที่ร้องเพลงกลายเป็นไวรัลจนมีแฟนคลับตามมาที่ร้านกาแฟของเขาแว่นต้องหนีเพราะเกิดอาการแพนิคเวลามีคนจ้องมองเยอะๆคราวตัดสินใจเข้ากรุงเทพก่อนเวลาระหว่างนั้นคราวกับแว่นต้องหางานทำเพื่อประทังชีวิตไปก่อนด้วยการแนะนำของอาจารย์ที่ปรึกษาคราวได้ไปทำงานที่บริษัทของฤทัยส่วนแว่นและขามได้ทำงานเป็นพนักงานในร้านอาหารของฤทัยที่ธรรมรักษ์ดูแลอยู่และเป็นสาเหตุที่ทำให้คราวได้เจอกับทองกวาวอีกครั้งธรรมรักษ์ไม่พอใจที่ดูเหมือนว่าทองกวาวจะมีเยื่อใยกับคราวมากกว่าคนรู้จักแถมฤทัยยังสนิทสนมกับคราวจนออกนอกหน้าธรรมรักษ์ทำทุกอย่างเพื่อกำจัดคราวให้พ้นทางแต่คราวก็ฝ่าฟันอุปสรรคทุกอย่างอยู่รอดได้อย่างสบายเมื่อหมดหนทางธรรมรักษ์จึงเอาเรื่องคราวกับทองกวาวไปฟ้องทองคำจึงสอบถามความจริงจากทัพทิมและวางแผนให้ธรรมรักษ์รุกทองกวาวอย่างจริงจังฤทัยเห็นธรรมรักษ์ลังเลฤทัยไม่ได้แต่นิ่งเพราะฤทัยรักธรรมรักษ์มากกว่าเมื่อครบกำหนดทองกวาวต้องกลับบ้านธรรมรักษ์และทองคำยกขบวนไปส่งและตั้งใจจะสู่ขอทองกวาวให้ธรรมรักษ์ด้วยขณะเดียวกันคราวก็รวบรวมเงินจากการทำงานกลับมาหาทองกวาวเพื่อใช้หนี้แต่คราวไปพบทัพทิมก่อนทัพทิมกีดกันไม่ให้ทองกวาวกับคราวพบกันเมื่อทองกวาวรู้ความจริงจึงตามไปหาคราวที่บ้านแต่กลับเห็นใส่ใจกำลังนัวเนียกับคราวทองกวาวเสียใจมากตัดสินใจรับมั่นกับธรรมรักษ์โดยที่ไม่รู้ว่าเป็นแผนของธรรมรักษ์ที่ร่วมมือกับใส่ใจทำให้ทองกวาวเข้าใจผิดข่าวแพร่สะพัดว่าทองกวาวกับธรรมรักษ์กำลังจะมั่นกันด้วยสินสอด10 ล้านและทองคำ100 บาทฤทัยเดินทางมาที่หมู่บ้านเพื่อร่วมลงทุนกับคล้าวตามคำแนะนำของเพื่อนรุ่นพี่ที่รู้จักคล้าวดีทำให้ฤทัยเผชิญหน้ากับธรรมรักษ์ท่ามกลางความอึดอัดใจของธรรมรักษ์ทองกวาวต้อนรับฤทัยด้วยความยินดีคืนก่อนงานมั่นโจรบุกเข้ามาปล้นบ้านของทองก้อนกวาดทรัพย์สินไปจนหมดแถมยังลักพาตัวทองกวาวบุกผาและใส่ใจไปและยังทำร้ายคล้าวที่พยายามจะเข้าไปช่วยจนบาดเจ็บหมวดน้อยกับคล้าววางแผนจับโจรเพราะกล้องวงจรปิดทำให้เห็นรอยสักของคนร้ายหมวดน้อยคาดว่าจะเกี่ยวข้องกับเจิดและกำนันจอมคล้าวจึงวางแผนติด GPS ที่ตัวของกำนันจอมและหลอกให้กำนันจอมคิดว่าเจิดตกอยู่ในอันตรายกำนันจอมหลงกลพยายามจะไปเตือนเจิดด้วยตัวเองทำให้หมวดน้อยรู้ที่ซ่อนตัวของเจิดขณะบุกไปช่วยตัวประกันเจิดตัดสินใจจะฆ่าทุกคนด้วยความแค้นคลาวโดดบังกระสุนแทนทองกวาวอย่างกล้าหาญทำให้เขาบาดเจ็บสาหัส
แต่สุดท้ายเจิดและกำนันจอมก็ไม่รอดต้องติดคุกชดใช้ความผิดเมื่อเหตุการณ์ทุกอย่างผ่านพ้นไปทุกคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองสร้างอาชีพและอนาคตตามความฝันจนสำเร็จคล้าวทำลายกำแพงฐานะที่กีดกันความรักของเขากับทองกวาวลงได้ทั้งสองจึงเข้าพิธีแต่งงานที่รวมหัวใจสองดวงเข้าด้วยกันแม้ว่าวิถีชีวิตและสังคมจะเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยแต่ความรักและหัวใจของเขาทั้งสองยังคงหนักแน่นและมั่นคงโดยคาแรคเตอร์ของตัวละครคนที่หนึ่งมิวสุภสิทธิ์รับบทเป็นคล้าวชายหนุ่มหัวก้าวหน้าจิตใจอ่อนโยนให้เกียรติผู้หญิงอดทนเก็บความรู้สึกรักศักดิ์ศรีและรักษาคำพูดซื่อสัตย์ขยันขันแข็งหนักเอาเบาสู้มีสำนึกรักบ้านเกิดไม่ย่อท้อต่ออุปสรรครักมั่นคงหนึ่งเดียวกับทองกวาวคนที่สองชาร์ลอตต์ออสตินรับบทเป็นทองกวาวหญิงสาวหัวสมัยใหม่ใฝ่ฝันอยากเป็นนักออกแบบเสื้อผ้าพยายามจะก้าวออกนอกกรอบที่พ่อแม่วางไว้ใจกล้าฉลาดอ่อนโยนแต่ก็เด็ดเดี่ยวรักแรงเกลียดแรงมีเหตุผลไม่ดื้อดึงรักครอบครัวเชื่อมั่นในตัวเองกล้ายืนหยัดในสิ่งที่ตัวเองเชื่อมั่นในความรักแม้จะมีอุปสรรคมาขัดขวางทองกวาวก็ยังมั่นคงในตัวเขาคนที่สามคิมมอนวโรดมรับบทเป็นแว่นชายหนุ่มผู้อ่อนโยนรักเสียงดนตรีตั้งใจอยากจะเป็นนักร้องแต่ท้ายที่สุดก็รู้ตัวเองว่าอาชีพที่ชอบไม่ใช่สิ่งที่ใช่จึงเปลี่ยนใจมาเป็นนักแต่งเพลงตามความถนัดและพรสวรรค์ที่ตัวเองมีถึงกระนั้นเขาก็ยังเลือกมองโลกในมุมบวกรักเดียวใจเดียวกับบุปผาไม่เคยเปลี่ยนคนที่สี่เปากิ่งการรับบทเป็นบุปผาเป็นทั้งเพื่อนสนิทและญาติของทองกวาวซื่อสัตย์กตัญญูต่อครอบครัวของทองกวาวเจียมเนื้อเจียมตัวว่าเป็นเด็กกำพร้าที่ถูกเก็บมาเลี้ยงยอมรับความจริงและพยายามใช้ชีวิตอย่างมีเหตุผลทำอาหารเก่งมากและเป็นแม่บ้านแม่เรือนคนที่ห้าบอสโตนนท์รับบทเป็นเจิดชายหนุ่มรุ่นราวคราวเดียวกับคล้าวถูกเลี้ยงดูมาอย่างตามใจจนเสียคนเป็นคนขี้ขลาดโลภมากชอบข่มเหงรังแกคนที่อ่อนแอกว่ามีปมในใจอยากได้การยอมรับจากผู้อื่นไม่เคยยอมรับความผิดของตัวเองชอบโทษคนอื่นยิ่งมีกำนันจอมให้ท้ายเจิดจึงกลายเป็นคนเลวแบบพ่อแม่รังแกฉันคนที่หกขวัญปิ่นทิพย์รับบทเป็นสายใจหญิงสาวปากแจ๋วใจกล้าขยันทำมาหากินหนักเอาเบาสู้รักคล้าวมากจนยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ได้คล้าวมาครอบครองแม้ลึกๆในใจจะรู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำนั้นไม่ถูกต้องแต่ท้ายที่สุดก็ต้องยอมรับว่าความรักบังคับกันไม่ได้คนที่เจ็ดท็อปนรากรรับบทเป็นหมวดน้อยตำรวจหนุ่มที่ซื่อสัตย์มีคุณธรรมกล้าหาญทำหน้าที่ของตัวเองเป็นอย่างดีแต่เรื่องหัวใจกลับอ่อนด้อยไร้ประสบการณ์รักใส่ใจแต่ไม่กล้าแม้จะเอ่ยปากคนที่แปดเทเลอร์วรรณเสริมรับบทเป็นธรรมรักษ์ชายหนุ่มมาดดีกรีนักเรียนนอกแต่ข้างในกลวงโบโลเลจิตใจไม่มั่นคงมีฤทัยอยู่แล้วแต่พอเห็นทองกวาวก็เปลี่ยนใจสุดท้ายก็ต้องผิดหวังคนที่เก้าเปียโนสรัญพรรับบทเป็นฤทัยสาวสมัยใหม่เป็นตัวของตัวเองเก่งธุรกิจแต่ไม่ประสบความสำเร็จเรื่องความรักเป็นม่ายสามีตายตั้งแต่ยังสาวรักธรรมรักษ์หัวปากหัวปั๊มสุดท้ายไม่รู้ว่าธรรมรักษ์ไม่คู่ควรกับความรักของเธอฤทัยก็ตัดใจอย่างเด็ดเดี่ยวหันกลับมารักตัวเองติดตามชมความสนุกกันได้ในละครเรื่องมนต์รักลูกทุ่ง2567ทุกวันศุกร์เว
วลา 22:45 นาทีทางช่อง 3 และรับชมย้อนหลังได้ทางแอปพลิเคชัน VTV ออกอากาศตอนแรกวันศุกร์ที่ 16 มกราคมค่ะชอบก็กดถูกใจใช่ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะและคลิปต่อไปกวางจะทำเรื่องอะไรรอติดตามรับชมกันได้เลย